ครับวันนี้ผมกองโต้ออโตบานครับวันนี้เราอยู่กับเจ้า BMW F10 ครับลูกค้าครับเข้ามาติดตั้งเบรกคอสตอมทรง M5 ครับโดยคันนี้ครับเบรกคันนี้เป็นสีทองแบบหล่อๆเลยบอกเลยว่าคันนี้หน้า6หลัง4ครับเอาอยู่ทุกสถานการณ์ครับโดยคันนี้ครับลูกค้าครับเลือกจานหน้าเป็น400มิลครับและจานหลัง380จานเบรกเต็มล้อเป๊ะๆครับเป็นเลคคอมเมนต์จากทางออโตบานของเราเลยและลูกค้าท่านไหนครับที่สนใจครับช่องทางเดิมครับ Line แอดออโตบานครับมีครบจบทุกอย่างที่นี่ที่เดียวครับและผลงานของเราครับ Facebook Instagram TikTok YouTube ออโตบานเป็นวักไทยแลนด์ครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ